ชื่อบาร์บี้ทั้ง23ตัวนะคะไปดูกันค่ะตัวนี้ชื่อแองเจลิน่านะคะมีลูกชื่อทอมมารีน่านะคะตัวนี้ชื่อนอรินะคะมีลูกชื่อลาเคลนะคะตัวนี้ชื่อพิซซ่านะคะตัวนี้ชื่อไอเอ็มนะคะตัวนี้ชื่อเยลินะคะตัวนี้ชื่อราลฟี่นะคะตัวนี้ชื่อคริสตานะคะตัวนี้ชื่อบอดี้นะคะตัวนี้ชื่อเยลอาร์ตนะคะตัวนี้ชื่อคริสคิดดานะคะตัวนี้ชื่อดานะคะตัวนี้ชื่อเลซี่นะคะมีลูกชื่อลาเกลมีลูกชื่อเบดดิ้งนะคะตัวนี้ชื่อเลฮิสนะคะมีลูกชื่อวาเอตัวนี้ชื่อวายนะคะตัวนี้ชื่อเวซิ่งตัวนี้ชื่อวายดิ้งตัวนี้ชื่อเวอีตัวนี้ชื่อ